ตูนมีฮี TNT sign เสียเมกันนี่กันไปแบดเดน TNT ที่sign ข้าหันเสียเมกันนี่อันดีดานะเฮียนตูน่าเฮียนรอนกันควอลเมกากันควอลยันสิบายันบุกโดนะคงไอตะกินกันกูดป่ากัน Chief Minister ซอมตัก loading สวักเซล่าสิบายันบุกเตียนินอลงช่างเลดโดนั่นนี่กันโลแม่ TNT ไปแบนด์เลยกันกูนป่ากันโลแม่